จะใส่เขาสรุปกำลังคิดว่าจะว่าจะวันโลกไม่รู้ว่าจะใส่อะไรอะไรดีแต่ก็ดูตอนเด็ก2 วันติดแล้วกินช็อกโกแลตอันใหญ่มากคือเรียกคำว่าคิดซึ่งหนูก็ขอไปตั้งแต่ไม่ให้เราอยู่คนเดียวก็รู้สึก
แต่งเพิ่มนะคะแต่ว่าคิดไว้ก่อนนะว่าเราจะอยู่ไปอีกดูแนวทางการห้องกันว่าเราจะสามารถแนวทางการแต่งห้องต้องจัดติดถูกถูกบักทางทายไปประมาณทายอีกหนึ่งก่อนพี่บอกว่าฝากบักหน่อยแต่ของพี่หกอ่ะแล้วพี่บอกว่านึกออกตอนไหน